สถานการณ์สุดนะฮะแต่ก็พี่หอมเป็นไงบ้างครับตอนนี้รู้สึกโอ้โหรู้สึกพลาดที่หรือแก้วมันทำไมเนี่ยโอ้เย็นเท่โอ้วันนี้เยอะอย่างเงี้ยเข้าป่าเลยไม่ต้องดูดแล้ววันนี้ตายรุมบุรีก็ไม่ได้ดูเลยโอ้น้ำไม่ได้กินต้องปีดอ่ะอาจจะเป็นน้ำที่อร่อยมากก็ได้อุ้ยพี่รันทดเดี๋ยววันนี้พายุจะเข้านะฮะไต้ฝุ่นผมปิวนะฮะเนี่ยคือประมาณ1 ปี1 ปีก็ถึงครับนึงอย่าเพิ่งพัดแรงประมาณ18 ลิตรนะฮะโอ้ต้นไม้นะ